ายไปไหนอะดึกดื่นตามหาชินดีก่อนนะอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ๊ยหายไปไหนเด็กคนนี้เรากับข้าไปนอนบนเตียงดีกว่านะไปฟังแม่กลนดีกว่าชินดีมาทำอะไรตรงนี้ลูกโอ้เสียงหมาหอนน่ากลัวจังเลยมานั่งอะไรคนเดียวมืดๆแบบนี้เนี่ยก็หมาหอนเสียงดังมากเลยค่ะหมาหอนน่ะมันจะเจอผีไหมคะใช่แล้วล่ะชินดีเขาบอกว่าถ้ามันหอนสั้นๆเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้ามันหอนยาวๆเหมือนที่เราฟังเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเจอผีคุณแม่ค่ะแล้วมีสัญญาณอะไรการเจอผีมีสินอกจากหมาหอนแล้วนะเรายังมี10 สัญญาณเจอผีหลอกด้วยล่ะถ้าเจอสัญญาณนี้นะแปลว่าเรากำลังจะเจอผีสัญญาณที่1นะเจอหมาหอนลูกได้ยินหมาหอนเสียงดังมากเลยอ่ะได้ยินอ่ะโอ้ยทำไมมันเสียงดังแบบอ้าวคุณแม่คะแล้วสัญญาณข้อที่2นะคะคุณแม่มันยาวมีตั้ง10 สัญญาณเดี๋ยวแม่ไปเอาเก้าอี้มาก่อนนี่เก้าอี้มาเลยแม่จะเล่าให้ฟังนอกจากสัญญาณเรื่องหมาหอนแล้วนะคะน้องๆสัญญาณข้อที่2ก็คือได้กลิ่นแปลกแม่หนูได้กลิ่นแปลกๆอ่ะหอมแปลกๆเหรอกลิ่นหอมเหรอกลิ่นแป้งแม่หรือเปล่าแม่ตาเพิ่งอาบน้ำมาแล้วก็ทาแป้งกลิ่นที่เหมือนกลิ่นทูบค่ะน้องๆเฮ้ยกลิ่นทูบลอยมาเลยอ่ะนี่ไงควันทูบมาจากไหนเยอะแยะเลยอ่ะจริงดีนี่นั่นสิเดี๋ยวสัญญาณ2 ข้อแล้วจริงดีสัญญาณข้อที่3ค่ะน้องๆอะไรนะคะคุณแม่หนูอยากรู้ได้ยินเสียงแปลกๆหนูก็ได้ยินค่ะได้ยินเสียงอะไรก็กิ๊กใช่แล้วหนูก็ได้ยินบ้านนี้มีเราอยู่แค่2 คนเพราะว่าพ่อเล็กกับต้นฝนน่ะไปบ้านย่าแล้วเสียงใครเดินไม่ได้ยินจริงๆนะเหมือนเสียงใครเดินเลยอ่ะเดี๋ยวชินดีแม่ขอไปเปิดประตูดูก่อนนะว่ามีใครหรือเปล่าหนูกลัวหนูไม่กล้ารอแป๊บเดียวถ้างั้นก็ออกมาพร้อมกันเลยมาไปดูดีกว่าว่าเสียงใครเปิดประตูนะคะน้องมีใครไหมอ่ะไม่มีนะหนูอยากเลยไม่มีใครเลยได้ยินเสียงเหมือนมีใครเคาะประตูห้องใช่แล้วค่ะเป็นแบบกุกกักตั้งนานน่ะโอ๊ยกลับไปที่ระเบียงอย่างเดิมดีกว่านะเฮ้ยไม่อยากอยู่ตรงนี้นะไม่มีใครเลยอ่ะไปดูเมื่อกี้แม่ค่ะแล้วข้อที่4นะคะสัญญาณข้อที่4เห็นเงาวูบวาบแต่หันไปแล้วมันไม่มีอะไรชิงดีรู้สึกไหมรู้สึกเหมือนคนข้างหลังเหมือนกันนะเดี๋ยวนะเรานับ1 ถึง 3แล้วหันไปมองพร้อมกันนะชิงดีเมื่อกี้แม่เหมือนเห็นเงาสีขาวๆแวบๆอ่ะ1 2 3โอ้ยเขายังช่วยหน่อยสัญญาณนี้แสดงว่าเราไม่เจอค่ะน้องๆไม่ไหวดีนะชิงดีค่ะ1 2 3ไม่มีเขายังช่วยหน่อยสัญญาณข้อที่5อะไรเหรอคะไฟกระพริบเจอไฟกระพริบอ่ะเฮ้ยเวลาที่เรานั่งอยู่เฉยๆหรืออะไรแบบนั่งนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีไฟกระพริบเปิดปิดดับแบบนี้น่ะถ้าไฟไม่เสียก็แสดงว่าเจอผีแน่แล้วว้ายชิคกี้ไฟเสียหรือเปล่าเนี่ยเปิดปิดดับใช่แล้วค่ะเปิดปิดสลับกันไปมาเลยอ่ะเราเจอสัญญาณกันกี่ข้อแล้วเนี่ย5 ข้อแล้วว่าคุณแม่ทำไมหนูรู้สึกขนลุกเฮ้ยจริงๆด้วยแค่ชินดีรู้ค่ะขนลุกไปหมดเลยสัญญาณ
พอหันไปแล้วมันไม่เจอ นั่นคือสัมผัสอ่ะข้อที่เจ็ดเราต้องเจอผีแน่ๆเลยแต่ไหมคะก็ไม่รู้มันจะขาหนู ไหนโอ้ยไม่เห็นจะมีเลยชิ้นนี้เนี่ยกระตุกอกตกใจหมดยิงสัญญาณข้อที่ไหนแล้วเนี่ยแปดนะแปดแล้วข้อที่เก้าแม่เจอบ่อยมากโดยเฉพาะเวลานอนกลางวันข้อที่เก้าผีอำค่ะ เอ้าทำไมแม่ข้ามมาเป็นข้อที่เก้าเลยนะคะ เอาก็เมื่อกี้นี่ไงข้อที่แปดแล้ว เอ้าเมื่อกี้ข้อที่เจ็ดค่ะ ไม่ใช่ข้อที่แปดแล้ว ข้อที่เจ็ดรู้สึกสัมผัส อ้าวแม่ข้ามไปเหรอเนี่ยข้อที่แปดก็ได้ข้อที่แปดผีอำน้องคืออาการที่นอนสลึมสลือเหมือนมีใครมานั่งทับตัวเราตลอดเวลาจะขยับก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือใครก็ไม่ได้ นี่เขาเรียกว่าอาการผีอำใครเคยเจอคอมเมนต์เลยค่ะเสร็จแล้วนะข้อที่เก้าละเมอค่ะ อยู่นอนหลับแล้วก็ละเมอแบบเฮ้ยผีหลอกเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยอย่านะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอแบบนี้ดูไม่